นะครูวันนี้ไม่ต้องรดน้ำยอดบ้านนี้ก็มีประโยชน์มะม่วงได้ผลนะครับเต็มไปแล้ว1 โอ่งนะครับนี่ไหลไปนู่นแล้วก็เราไปลงอ่าง2 เมตรของเราฝนตกหนักครับท่วมหมดแล้วครับน้ำท่วมครับน้ำท่วมนี่เลยนี่บ่อนี้เกือบเต็มเห็นไหมนี่สูงเกือบ2 เมตรอยู่นะเฮ้ยเมตรกว่าอยู่นะ2 อันแต่มาเอาทีละอันนี่ตรงนี้ทำเป็นคูไว้โอ้อย่างลึกเลยนี่ต้นหญ้าที่เราปลูกในน้ำบายเลยโอ้เสียดายน้ำตรงนี้เดี๋ยวเอาจอบมาขุดตรงนั้นกันแค่นี้นะ